สวัสดีครับพบกับผมนะครับถัปปนาจากโอลิสนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับการโมดิฟายในการรุ่น Seiko Submariner นะครับเป็นรุ่นยอดฮิตนะครับของ Seiko นะครับนาฬิกาเนี่ยราคาไม่แพงนะครับ 5,000 ถึง 6,000 บาทมือหนึ่งนะครับแล้วก็เลือกซื้อมาทั้งเดือนแล้วก็มาอัปเกรดตัวอุปกรณ์นะครับวันนี้ผมก็ทำฟูลม็อดนะครับคือเปลี่ยนหมดนะครับฟูลม็อดนี่มันมากปกติทำแต่ฟูลม็อดม็อดปกติผมไม่ค่อยทำนะครับฟูลม็อดคือผมเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนเข็มเปลี่ยนหมดเลยนะครับฟูลม็อดนี่ทำแล้วสนุกเพราะว่าเหมือนได้ในการเรียนใหม่นะครับสำหรับเรือนนี้ผมดีไซน์โดยใช้ตัวหน้าปัดบอฟเฟิลมาลงนะครับเป็นตัวหน้าปัดเต่าบอฟเฟิลตัวใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนเข็มเป็น Mercedes เป็นเข็มอีกเวอร์ชันหนึ่งด้วยนะครับเลือกติดภายน้ำที่เป็นสีเขียวให้มันเข้ากับสีของตัวหลักนาฬิกาที่เป็นหลัก5นาที10นาทีให้มันออกโทนสีเขียวนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวขอบเหล็กนะครับรุ่นนี้อัปเกรดขอบเหล็กด้วยเป็น Deep Sea นะครับ DRW เพิ่งผลิตมานะครับเป็น Deep Sea เป็น Deep Sea สำหรับ Seiko Sub นะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวขอบเซรามิกอัปเกรดจากฟิล์มก็เปลี่ยนเป็นตัวเป็นเซรามิกสีดำเป็นรุ่น Sub Back นะครับกระจกผมชอบซิงเกิลโดมนะครับผมก็เลยเลือกใช้ซิงเกิลโดมคือมันจะนูนต่ำไม่สูงเหมือนดับเบิลโดมนะครับแล้วก็ไม่สะท้อนเลยสำหรับสายนะครับเลือกเป็นคัฟเตอร์บัวคัลเลอร์หน้าดำหลังแดงนะครับแล้วก็ออกแบบพิเศษโครงเข้าตัวเรือนไม่มีช่องมากนะครับพอประกบ Seiko Submariner เนี่ยมันได้ในการเรือนใหม่นะครับเพราะว่ามันเป็นฟูลม็อดนะครับคือทำออกมาแล้วก็เปลี่ยนโฉมไปเลยนะครับก็เป็นฟิลลิ่งผมพยายามเลือกสีที่มันเป็นแบบเงินดำนะครับคุมทุกพาร์ทเลยให้ใช้สีเงินดำคุมอยู่ในธีมสีนี้เพราะว่าอยากให้มันแบบแต่งตัวง่ายนะครับแล้วก็แมทได้กับทุกชุดนะครับมันก็เลยออกมาแบบเป็นแบบสีประมาณนี้คุมธีมสีประมาณเงินดำนะครับก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีในการรุ่นนี้อยู่อย่างมาโมดิฟายนะครับก็มีออปชันของตัวขอบให้เลือกอาจจะไม่เท่าเยอะเท่า SK แต่มีนะครับมีกระจกมีหน้าปัดเปลี่ยนได้หมดนะครับก็สำหรับวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ